สดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผม EP ที่5แล้วนะฮะ EP ที่แล้วเนี่ยเขามีคนนึงบอกรักนะครับผมและอีกคนนึงก็มีความหึงหวงกันนะฮะพร้อมๆกับการที่หนึ่งเดียวก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนะครับและตอนจบสุดท้ายของตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็มีการเหมือนกับมีทะเลาะวิวาทกันในงานด้วยนะครับผมแล้วก็โหเล่นใหญ่เล่นโตมากจนงงมากว่าคนที่มาต่อยตีด้วยเนี่ยมาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวต้องรอไปดูกันต่อใน EP ที่5นะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณทาง GMTV ก่อนนะคะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวครับผม EP ที่5หรือ Never Let Me Go ครับผมไปเลยทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวครับรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ มึงดูอินเนาะ ถ้ากูบอกว่ากูชอบมึง มึงจะเชื่อไหม มึงต้องดูแลกูไม่ใช่เหรอ หน้าที่มึงนี่กูจะจีบหญิงอยู่ได้ คนหนึ่งครับกลับบ้านเถอะครับ อย่าเสือกมาเดี๋ยวพยาบาลช่วยจัดยาให้คนไข้ด้วยนะครับ มึงไม่รู้ มึงก็ควรจะห้ามเขาตั้งแต่เขาเริ่มกินแล้วไหม มึงทำอะไรอยู่ ฮะทำไมไม่ดูแลคนหนึ่งเดียว พอดีผมทำงานอื่นอยู่ครับ งานอื่น งานอะไรของมึง งานเดียวที่มึงต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุดนั่นก็คือการที่มึงจะต้องดูแลคุณหนึ่งเดียวเท่านั้น นี่ถ้าคุณหนึ่งเดียวเขาแพ้แอลกอฮอล์แล้วหายใจไม่ออกตายห่าขึ้นมามึงจะทำยังไงไอ้ปาล์มที่กูให้มึงมาทำงานนี้ก็เพราะว่ากูไว้ใจมึง แต่มึงก็กลับมาทำให้กูผิดหวังที่สุด มึงไม่ได้เห็นความสำคัญของคำสั่งกูเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมไอ้ปาล์ม คนหนึ่งเดียว ผ ก็ มไม่ ดื้ เข้า อ ใจ ด้วยแห หรอ ละ กพ่อทำไมเราต้องทำเพื่อครอบครัวนี้ขนาดนี้ด้วยอ่ะแขนพงหักเนี่ยพ่อเคยสนใจบ้างไหมมัวแต่เป็นห่วงคนอื่นอยู่นั่นแหละผมถามจริงอะเราไปติดหนี้อะไรเขาอ่ะพ่อต้องทำตัวเป็นหมารับใช้ตระกูลนี้ มึงรู้ไหมว่าที่มึงกับกูอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่แม่มึงทิ้งไปเนี่ยพอคุณพบ ชีวิตกูพังไม่เหลืออะไรสักอย่างเดียวแต่คุณพบนี่แหละเป็นคนที่ดึงกูกลับขึ้นมา ใช่ มันเป็นเหมือนที่มึงด่ากูนั่นแหละ กูเลยมาเป็นหมารับใช้เขาจนมาถึงทุกวันนี้นี่ไง ก็นั่นมันเรื่องของพ่อ ไม่ใช่เรื่องของผม มันเป็นเรื่องของมึงด้วยปาล์มเพราะคุณพบเขาเคยช่วยชีวิตมึงมาก่อน คุณพบเขารักคุณหนึ่งเดียว เขารักเหมือนดวงใจของเขาเลย เพราะฉะนั้นมึงต้องดูแลหัวใจของเขาให้ดีที่สุดเว้ยปาล์มมึงสัญญาอะไรกับคุณธัญญาไว้ มึงต้องทำให้ได้ ดันเหนื่อย การมึงเป็นไงบ้าง ไวอยู่ครับ ดีละ หนึ่งเป็นไงบ้างลูก ผมไม่เป็นไรครับ แค่กินเหล้าเยอะไปหน่อย ขอโทษนะ หนึ่งก็รู้ว่าหนึ่งแพ้แอลกอฮอล์แล้วหนึ่งกินทำไม ถ้าหนึ่งเป็นอะไรขึ้นมาแล้วแม่จะทำยังไง หนึ่งอย่าทำให้แม่เป็นห่วงอีกนะ รู้ไหม เพราะความรักก็ทำ ห ให้ นึ่ง เรา คือ ทำอะ ค ไร น ที่ไม่ ที่ เคย สำคัญ ทำได้ ที่สุด หรอก ในชีวิตของแม่นะลูก มาคำว่าแม่จ้ะ เ
นมึงเป็นไงบ้างอะ แค่นี้ไม่เป็นไรครับคุณหนึ่ง แล้วกี่วันถอดเฟือก หมอบอกว่าอีกแป๊บนึงก็ถอดได้แล้วครับ คุยกับกูมึงก็มองหน้ากูสิ หน้ามึงก็หายเร็วเหมือนกันนะ ไม่ได้โดนเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยช้ จริง ๆ แล้วถ้ามึงไม่ไหวอะมึงกลับไปก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องมาก็ได้ กลับไปพักผ่อนเถอะ ำพ่อให้มาครับ ผมก็เลยต้องมา ตรงไปตรงมามาก กาแฟแล้วนะครับ พี่ครับ ครับ ขอยืมปากกาได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ คุณหนึ่งทำอะไรครับ จะเขียนไงเขียน เขียนเฟือกให้มึงไง เออ ไหนๆกูเป็นคนทำให้มึงใส่เฟือก ถือว่ากูมีอภิสิทธิ์เป็นคนแรกของมึงแล้วกัน คนแรกนะ คนแรกนะ นึง เบน โทษทีมาช้าพอดีว่าพ่อเพิ่งอบรมน้องๆที่บ้านเสร็จ ไม่เป็นไร กูเพิ่งมาถึง เอ้าสวัสดีปาล์มนี่เป็นไงบ้างเนี่ย แหมสู้กับนักเลงใหญ่ซะด้วย แต่เจ็บแค่นี้แป๊บเดียวก็หายแล้วมั้ง เฮ้ย แต่มึงไม่งโคตรเจ๋งเลยนะ กูว่าเราไปเลือกม้าไหมเดี๋ยวกูพาไปที่คอก ได้ดิ ไป แต่ฉันงงมากว่าตกลงคนในงานนี่เป็นใคร มันนักเลงจังวะ ขอบใจมึงมากนะ ที่ชวนกูมาขี่ม้า ได้ออกมาเดทนอกโรงเรียนบ้างก็ดีนะ เดทอะไรของมึง กูแค่ชวนมาขี่ม้า มึงคิดไปไกลเนาะ อย่างน้อยมันก็เป็นมึงชวนไง อย่างนี้ก็แสดงว่ามึงก็เริ่มไว้ใจกูมากขึ้นแล้วดิ ทำไมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าที่กูจะต้องกลัว หรือว่ามีอะไรที่มึงยังไม่บอกกู ไม่มีหรอก กูอยู่กับมึงอ่ะ กูเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้ว มึงเคยขี่ม้าปะ เคยดิ ก็พ่อกูเป็นทหารใช่ไหม ก็ชวนกูไปฝึก ก็มีทั้งฝึกขี่ม้า แล้วก็มีฝึกยิงปืน แต่กูอะไม่เอาเลยเลย อืม สุดท้ายเนี่ย ก็เลยมาได้ดีกับดนตรี แต่เขาก็แอบไม่พอใจนะ กูก็เลยพิสูจน์ตัวเอง โดยการเป็นประธานนักเรียนไง เหนื่อยเนาะ อยากจะเป็นตัวเองก็ทำไม่ได้ ต้องคอยต่อรองพัฒนาทำให้ตัวเองเก่งขึ้น เป็นตัวเองนี่ไม่เคยจะพอเลย ชีวิตเราสองคนนี่จะเหมือนเกินไปแล้วนะ ม้าตัวนี้เป็นม้าตัวโปรดของกูอะคนเลี้ยงเขาบอกว่ามันเคยเป็นม้าแข่ง แต่ก็ไม่เคยชนะ ไม่เคยได้ที่หนึ่งนะ มันไม่ชอบแข่งกับคนอื่น ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบวิ่งเล่นในฟาร์ม ชอบอ อยู่ ยู่ แบบเนี้ย คดีวเพลงของออง มันเหมือน ก มีความสุขดี แต่ตัวเดียวอ่ะ บางทีมันก็เหงาไปเปล่า บางทีมันอาจจะอยากมีคู่ก็ได้นะ มึง แล้วนี่ปามันจะตามมึงตลอดเวลาเลยเหรอเราจะมีโอกาสได้อยู่กันแบบ2 ต่อ 2บ้างไหม ไม่เป็นไรหรอก มันแค่ทำตามหน้าที่มันอะอีกอย่างมันสัญญากับกูแล้วว่าจะไม่บอกใคร
ฮัลโหล ฮัลโหลปาล์มอยู่ไหน อยู่สโมสรขี่ม้า แขนหักแบบนั้นยังไปขี่ม้าเล่นได้อีกเหรอ ไม่ได้มาขี่ม้าเล่น มาทำงานอะ งานที่ว่านี่คือไปเฝ้าหนึ่งเดียวใช่ไหม ก็คงมีแต่หนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ จะไปเล่นกีฬาแบบนั้นได้อะกีฬาคนรวย หน้าหนูมันยังไม่ได้ล้างเลยลูก หนูทาครีมแล้วเหรอลูก งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงหนม ก็ต้องรอให้คนหนึ่งเสร็จก่อนอะ เฮ้ยโอเค ฉันเข้าใจ เอาเป็นว่าถ้าแกเป็นอิสระจากหนึ่งเดียวเมื่อไหร่อ่ะ แกค่อยมาหาฉันละกัน หาเวลาให้ตัวเองบ้าง เข้าใจเปล่า อืม บาย ให้ฉันช่วยไหม ดูท่าจะลำบากนะ ไม่เป็นไรอะเรากินเองได้ แล้วนี่หนึ่งเดียวเป็นไงบ้างอะ เขาก็โอเค ไม่เป็นไรแล้ว หนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียว รู้ได้แท้ว่าตัวเองแพ้แอลกอฮอล์ยังจะดื่มเข้าไปเยอะซะขนาดนั้นอีก แล้วแกอะเป็นไงมั่ง ก็แค่แขนหักอะแต่แป๊บเดียวก็หาย ไม่ได้หมายถึงแขน หมายถึงใจแกอะเป็นไงมั่ง โดงเขาทำให้อายซะขนาดนั้น ไม่เป็นไรหรอก สงสารคนหนึ่งเขาอะเขาคงไม่กล้ากลับมาที่นี่ แกนี่ก็ปกป้องหนึ่งเดียวจังเลยนะ ทั้งที่เรื่องมันก็เริ่มมาจากเขาแท้ แต่มันก็เป็นความผิดเราหรือเปล่า ที่ควรห้ามไม่ให้เขากินแอลกอฮอล์ ๆนี่ แกจะไปดูแลเขาตลอด 24 ชั่วโมงได้ไง เขาอะเป็นคนคิดทำตัวเอง ถึงเขาจะเป็นเจ้านายแก แต่เขาก็ไม่ใช่เจ้าชีวิตแกนะปาล์มขอเขียนหน่อยนะ มีคนแย่งแล้วค่ะ มีคนเขียนไปแล้วจ้ะ นี่ใครเขียนอะ อืม คนหนึ่งอะ เดี๋ยวคุณหนึ่งเห็นอีก เดี๋ยวคุณหนึ่งเห็นอีก รักตัวเองบ้างนะไอ้ยักษ์เขาเป็นเขาไอ้บื้อ ใส่กลับเหมือนเดิม อีกไม่กี่อาทิตย์เราคงต้องลงใต้นะ เราต้องไปช่วยพี่รู้จักทำไกด์อะคงไม่ได้เจอกันสักพักนะ นั่นเหรอ แต่ก็น่าสนุกนะ มันได้ไปเที่ยว แล้วก็ทำงานด้วยไง ก็สนุกแหละ แต่ก็คงเหนื่อยมาก แต่ก็ยังดี ที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อืม ก็จริงอะ แกเองเหอะ หาอะไรที่ตัวเองรัก แล้วก็ตั้งใจทำกับมัน ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง อย่ามัวแต่ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอยู่เลย มันเป็นความลังเลเนาะตกลงว่าใช้ชีวิตเพื่อใครกันแน่ อ้าวปาล์มกินข้าวกับป้านะ เนี่ยป้าทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลย ไม่เป็นไรครับป้านิด ผมกินมาจากข้างนอกแล้วครับ แล้วแขนเนี่ยเป็นไงบ้าง จะถอดเฟือกได้เมื่อไหร่อะ ไม่เป็นไรมากแล้วป้า หมอแค่ให้ใส่ไว้ก่อนเฉยๆอะแต่ว่าตอนนี้มันก็แค่รู้สึกคันๆ อยากเกามันอะไรเงี้ยป้า งั้นเอาไม้เกาหลังของป้าไปใช้มะนี่มันช่วยได้นะ ไม่เป็นไรครับป้า เดี๋ยวผมก็ถอดแล้ว เอ้ยปาล์มเดี๋ยว เมื่อกี้คุณหนึ่งอะเขามาถามหานะ แล้วก็ฝากของไว้ให้ด้วย ของอะไรอะป้า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไงป้าหยิบให้เนี่ย ขอบคุณครับ รองเท้าปา
นี่มึงจะซื้อรองเท้าใหม่เหรอ ใช่ครับ แต่ว่าราคามันแพงเกินไปอ่ะ ผมก็เลยว่าจะหาซื้อมือสอง ผมเอารองเท้ามาคืนคุณหนูครับ ผมคงรับไว้ไม่ได้ ทำไมอ่ะ กูเป็นคนซื้อให้มึงเองนะ มึงอยากได้ไม่ใช่เหรอ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่มึงช่วยกูจากนักเลงแล้วกัน ผมอยากได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อเองดีกว่า อีกอย่างที่ผมช่วยคุณหนูอ่ะ มันคืองานที่ผมต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ผมต้องรักษาสัญญาคุณธัญญา คุณหนูไม่จำเป็นต้องให้รางวัลผมหรอกครับ ทำไมถึงเรียกกูว่าคุณหนูอีกแล้วอ่ะ ก็ผมเป็นคนใช้นี่ครับ คุณหนูเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอพวกผมควรสำนึกตัวเองไว้อะ พอเมาแล้วก็ไปพูดอะไระ ตอนนั้นกูเมาอะ สียสัว มึงอย่าคิดมากเลย ผมไม่ได้คิดมากครับ แต่ผมว่าคุณหนูอะพูดถูกแล้ว ผมควรรู้หน้าที่ เพราะถ้าผมไม่มาสนใจเรื่องของตัวเองอะผมคงดูแลคุณหนูตอนเมาได้ด้วย นี่มึงประชดใช่ไหม เปล่าครับ แต่ผมพูดตามความเป็นจริง ผมรู้ตัวว่าผมอยู่ในฐานะอะไร เป็นคนใช้อ่ะ ก็ต้องเจียมตัว แล้วนี่ใครเขียนเฟิร์กให้อ่ะ ฉันว่าแหละต้องโดนถาม ลองบอกแม็กกี้ แม็ สิ กกี้ครับ คุณหนูไม่เลยให้ผมทำอีกไหมครับ ไม่มีละ ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ เดี๋ยวโดนแกล้งแน่เลยอ่ะ ไม่รู้ใครเขาเนี่ย ภูมิเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็รูปทหารรูปจูบแน่เลยอ่ะ มีคนเห็น ใครถ่ายไว้วะ ปาล์มอยู่ตรงนั้นปาล์มไม่เห็นเหรอ มีคนอื่นเห็นอีกอ่ะ สิ่งเดียว อาจารย์ให้มาตามห้องปกครองอ่ะ นี่จะให้ผมนั่งรอถึงเมื่อไหร่ ยิ่งนานบ้านผมก็ยิ่งเสียหาย แล้วอีกอย่างอะนะ ผมก็เป็นห่วงด้วยว่า ประวัติลูกของผมเนี่ยมันจะเสีย แล้วจะเข้ามหาลัยดีๆได้อย่างไร ลูกทหารกลายเป็น LGBT เข้ามหาลัยดีๆไม่ได้ หนึ่งเดียวมาแล้วค่ะ สวัสดีครับ นี่หนึ่งเดียว ลูกคุณพิภพที่เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนนี้ใช่ไหม ใช่ครับ นี่ตั้งแต่พ่อเราตายเนี่ยเราก็เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมสงสัยจะอยู่กับแม่มากไปหน่อยนะถึงได้กลายมาเป็นแบบเนี้ยแล้วนี่แม่เราจะมาด้วยหรือเปล่า จะได้เคลียร์กันทีเดียวเลย คุณแม่ผมเกี่ยวอะไรด้วยครับ ถ้าคุณอยากจะเคลียร์อะไรคุณก็เคลียร์กับผม คุณแม่ผมไม่ว่าง เธอเห็นรูปนั่นเลยใช่ไหม เรื่องมันเป็นยังไงมายังไง ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ เห็นแล้วครับ แล้วอาจารย์หาคนทำเจอยังครับ เรื่องนั้นอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง แต่เธอต้องตอบคำถามมาก่อน ว่าทำไมมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมรู้ไหม แล้วรูปเนี่ยนะ มันเป็นรูปจริงหรือเปล่า รูปจริง หรือว่าตัดต่อ ของจริงครับ ที่กล้ายอมรับหน้าตาเฉยแบบนี้เลยเหรอ ไม่อายสักหน่อยเหรอ ผมจะอายทำไมอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด คนสองคนจูบกันก็เป็นเรื่องธรรมดา ผมว่าแทนที่จะกล่าวโทษผมเนี่ย ผมว่าควรไปหาคนทำผิดไม่ดีกว่าเหรอ อาจารย์ ผมว่าเรื่องเนี่ยลูกชายผมมันไม่กล้าหรอก ถ้าไม่มีคนเริ่มก่อน เจ้าเบนน่ะมันแมนจะตายไป อาจารย์ก็ทราบดี อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นถึงประธานนักเรียน ลูกชายผมไม่ทำเรื่องน่าเกลียดแบบนั้นแน่ ถ้าเบนเป็นผู้จะได้ตบหัวเบนแล้วนะ ว่าไงเบนเขาเริ่มก่อนใช่ไหม
มาดูผู้ชายเซ็ง พู ๆ ด กันดีก อ ว่า อกมา กูรู้ว่ามึงไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ ครับพ่อ เห็นไหม โอ้ ผมบอกแล้วว่าลูกชายผมเนี่ย มันไม่ได้มีรสนิยมอะไรแบบนี้ซะหน่อย ต่อไปเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องคบ ไม่ต้องคุยอะไรกันทั้งนั้น ยังไง เรื่องนี้อาจารย์ก็ต้องเรียกแม่ของเรามาคุยด้วยนะ เขาจะได้รู้พฤติกรรมของเราไง ส่วนคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวทางโรงเรียนจะหาวิธีจัดการให้ค่ะ อาจจะบอกว่าเบนโดนเพื่อนแกล้ง หรือว่าโดนตัดต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะคะ เบนไม่มีประวัติเสียหายแน่นอนค่ะ แต่หนึ่งเดียวอ่ะไม่จูบกันเนี่ย ไม่โรงเรียนฉันจูบกันในโรงเรียนไม่จูบ น่าจะเป็นไอ้เบนกูว่านะน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นไอ้หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นวะ ก็ไอ้หนึ่งเดียวดิแม่งจูบกับไอ้เบนประธานนักเรียนกูเพิ่งรู้มันเป็นแฟนกันเนี่ยดูดิเชียเดือดว่าลูกไฮโซลูกทหารผมว่าพ่อไอ้เบนไม่ยอมแน่ในห้องดูสิเอาไปไหนอ่ะ เราจะดูแลเรื่องนี้ให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับที่ เฮ้ยอัน มึงเห็นหนึ่งปะ เห็นมันเพิ่งเดินออกจากห้องปกครองเมื่อกี้แล้วก็เหมือนเดินไปทางสนามน่าจะไปหลังโรงเรียนมั้ง ขอบใจมากเว้ย เฮ้ยปาล์มมึงจะเป็นห่วงเฮียอะไรมันนักหนาวะอย่าไปยุ่งกับลูกคนรวยเยอะนะเว้ยมึงรู้อยู่ว่ามึงกับมันอ่ะคนละชั้นกันหรือว่าที่มึงทำดีมึงต้องการอะไรจากมันวะ เป็นบทเรียนนะถ้าอยากจะทำอะไรอย่ากลัว อย่ามากลัวสายตาคนอื่นถ้าอยากจะคิดทำอะไร เฮ้ย กูเพิ่งรู้เรื่องอ่ะ เป็นไงบ้างวะ กูไม่เคี้ยวว่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งโทษตัวเองดิ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ มึงกับมันจะเป็นไงวะ กูก็ไม่รู้อ่ะ มันคงไม่อยากคุยกับกูแล้วมั้ง มึงก็ให้เวลามันหน่อยก็แล้วกัน แล้วค่อยไปอธิบายให้มันฟังอ่ะ กูว่ามันก็เจ็บเหมือนกัน กูต้องหาให้ได้ ว่าใครแม่งเป็นคนปล่อยลูก อย่าให้กูเจอตัวมันนะ กูเลือกแม่งแน่ มีอะไรให้กูช่วย ก็บอกกูนะเว้ย ขอบใจมึงนะ อย่าบอกนะว่าชอปเปอร์ทำเนี่ยจะพีคมาก มึงมาทำไม ตามมาสะใจกูเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมแค่เป็นห่วงคนหนึ่งอะ มึงไม่ต้องมาพูดเลย มึงไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกูอยู่แล้วนี่ ผมเป็นได้ครับ ไม่ว่าคนหนึ่งอยากให้ผมเป็นอะไรผมก็เป็นได้ทั้งนั้นอะ มึงไม่ต้องมาทำดีกับกูเพราะหน้าที่เลยไอ้สัตว์ ถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งมึงก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่แล้วนี่ ฮะ มึงไม่เคยห่วงไม่เคยสนใจกูเลยทำไมทุกคนต้องเกลียดกูได้วะ กูทำอะไรผิดอ่ะตอบกูหน่อยดิ คนอย่างกูอ่ะมันไม่มีใครต้องการนะมึงไปให้ไกลมึงกลับไปเลยปาล์ม
มึงกลับไปไอ้ปังปล่อยกูแล้วมึงกลับไปไอ้ปังไหนมึงตอบกูหน่อยสิทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยกูเปิดใจแล้วเป็นอย่างนี้เหรอว้ายเปิดใจแล้วไม่ได้อย่างนี้เหรอไอ้ปังโอ้ยอย่ามายุ่งกับกูโอ้ย แขนมึงหายแล้วเหรอ หายแล้วครับ แล้วมึงหายโกรธกูแล้วเหรอ โกรธเรื่องอะไรเหรอครับ ที่กูไปเป่าประกาศว่ามึงเป็นคนใช้กู ผมไม่โกรธหรอกครับ มันเป็นสิทธิ์ของคนหนึ่งที่จะพูดแบบนั้น กูขอโทษ ที่คุณหนึ่งพูดคำว่าขอโทษเนี่ย มันมีค่ามากกว่าที่คุณหนึ่งซื้อรองเท้าราคาแพงอีกนะครับ 2,400ไม่แพงหรอกเศษเงินคุณหนึ่งไม่ได้20,000 มึงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหม รู้หมดแล้วครับ แล้วมึงรู้ไหมว่าเบนบอกพ่อมันว่าอะไร มันบอกว่ากูเป็นคนเข้าไปจูบมัน ทั้งที่มันเป็นคนเข้ามาหากู เรื่องนี้ผมไม่รู้ครับ กูไม่น่าเปิดใจให้มันง่ายๆเลย ดูสิ ผลของการที่กูเปิดใจเพราะอย่างนี้ไง คนมันถึงจะเอาเปรียบกู ทำร้ายกู กูไม่โง่เอง ดูคนไม่ออก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคุณหนึ่ง เพราะคุณหนึ่งเป็นคนจิตใจดี คุณหนึ่งเลยเลือกมองด้านดีของเขาก่อนเสมอ คุณหนึ่งรู้มาตลอดว่าไอ้ภูมันไม่ชอบคุณหนึ่ง แต่คุณหนึ่งก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสมัน จนมันมาหักหลังคุณหนึ่ง ส่วนกับเบนน่ะ เป็นเพราะคุณหนึ่งรักเขาไงครับ มึงรู้ได้ไงว่ากูรักมัน กูเคยพูดเหรอ มึงอย่ามาเดาความรู้สึกกู คิ้วไก่จริง กูไม่ได้รัก แต่กูเปิดใจให้กับมันมากๆเพราะงี้ไง มันเลยโคตรเจ็บแม่งกูอยากจะลืมว่ากูเคยจูบคนเหี้ยๆแบบมันตั้งความรู้สึกมันยังอยู่ตรงปลายลิ้นอยู่เลยอ่ะ คุณหนึ่งพอแล้วครับ ๆเขาเปลี่ยนยาดมนิดนึง มึงรู้ไหมการที่จูบแรกของกูเป็นความทรงจำเหี้ยๆแบบเนี้ย อืม มันแย่แค่ไหน อืม ถ้าอย่างนั้น คุณหนึ่งพยายามลืมมันไปได้ไหมครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ลืมจูบของคนคนนั้นไปให้หมด
และให้ผม เป็นจูบแรกในความทรงจำใหม่ของคุณหนึ่ง เรียกว่า copy paste ชื่อเดิม แล้วก็ replace มันลงไป คอมพิวเตอร์ถามว่า yes or no yes พร้อมอยู่แล้วแหละถึงเขาสักขนาดนี้ ลืมไหม ลืมไหม อัตโนมัติมาก หัวเนี่ย หนักเร็วเหลือเกิน โอเคครับ พ่อมึงว่าไงบ้าง พ่อบอกว่า คุณนันย่ากำลังรอคนหนึ่งอยู่ที่บ้านครับ มึงว่าแม่กูจะโอเคไหมที่กูจูบผู้ชาย ท่านต้องโอเคสิครับ อย่างที่ผมเคยบอก คุณธัญญาถ้ารักคุณหนึ่งอย่างที่คุณหนึ่งเป็นนะครับ ประโยค EP นี้มันคือเรื่ ค อง วามรัก ชื่อแ มันไม่ได้ช่วยทุกอย่าง แม่ นะมึ ไม่ ง เหรอ ถ้าแม่กูไม่โอเคขึ้นมา กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำยังไง คุณหนึ่งเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ดีกว่าพี่ก็มีแต่พระ อะไรของมึงเนี่ย เล่นมุกเหรอ ผมมีคำหนึ่งครับ ผู้ชายตัวเปื้อนฝุ่นคงกอดไม่อื่นเท่าคนมีตังค์ อะไรของมึงเนี่ยเน่าไปกลับบ้าน เวลาทำให้เขาประทับใจในตัวเรานะ คือไม่ช่วยเหลือเขาก็คือทำให้เขาหัวเราะอุ้ย แม่นิ่งเชียว ปาล์มกลับห้อง แม่ผม ทานข้าวเย็นมายังลูก แม่เตรียมข้าวไว้ให้ ไปทานข้าวกับแม่ ผม ไปทานข้าวกับแม่ ออกได้สองทางนะ จะโมโหก็ได้ ทำไมกินแต่ผักอะลูก จะโอเคก็ได้ ถึงชอบกินอะป้านิดทำอร่อยดี แม่จำได้นะ ตอนเด็กๆ พ่อกับแม่ชอบบอกให้หนึ่งกินผัก ร่างกายหนึ่งจะได้แข็งแรง หนึ่งก็คอยตักแต่ผักและกินแต่ผักเพื่อจะเอาใจพ่อกับแม่ ทั้งที่แม่ก็รู้ว่าหนึ่งอ่ะไม่ได้ชอบกินผักเลย แม่รู้ด้วยเหรอครับ รู้สิหนึ่ง แม่เป็นแม่ของหนึ่งนะ แม่คอยดูหนึ่งอยู่ตลอดแหละ เวลาอยู่ต่อหน้าแม่ แต่ไม่รู้เรื่องนี้ด้วย ห เป นึ่ง ล่า จะตักแต่ผัก เพราะว่าหนึ่งอยากจะเอาใจแม่ แล้วแม่ไม่โกรธเหรอ ที่หนึ่งโกหกว่าชอบกินผัก ไม่โกรธ
แม่เข้าใจ แต่แม่ไม่อยากให้หนึ่งฝืนกิน เพื่อที่จะตามใจแม่อีก หนึ่งโตแล้วนะลูก หนึ่งอยากจะกินอะไรหนึ่งก็กินเลย หนึ่งไม่ต้องสนใจแม่หรอก แม่รู้เรื่องที่โรงเรียนแล้วใช่ไหม รู้แล้ว มา ถ้าหนึ่งไม่พร้อมที่จะคุยอ่ะ หนึ่งก็ยังไม่ต้องคุยก็ได้นะ แม่รอได้ หนึ่งแค่กลัวทำให้แม่ผิดหวังอะ แม่ต่างหากอะที่ผิดหวัง แม่ผิดหวังในตัวเอง แม่ผิดหวังที่แม่ไม่สามารถเป็นแม่ที่ทำให้หนึ่งไว้ใจ แล้วก็มาคุยเรื่องนี้กับแม่ได้ แม่มัวแต่ทำงานอะจะไม่ได้สนใจลูกเลย แม่โอเคใช่ไหม ที่หนึ่งชอบผู้ชาย หนึ่งจะชอบอะไร หนึ่งจะชอบใคร มันก็เป็นชีวิตของหนึ่ง สิ่งที่แม่หวังอ่ะ แม่ก็แค่หวังให้หนึ่งมีชีวิตที่มีความสุข และหนึ่งก็ได้เลือกใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วถ้าชีวิตที่หนึ่งเลือก มันไม่ใช่ชีวิตที่พ่อแม่คาดหวังไว้อะ มันไม่เป็นไรนี่ลูกอย่าฝืนใจตัวเองเลย สิ่งที่สำคัญกว่าชื่อเสียง เกียรติยศ และธุรกิจของตระกูลนั่นก็คือความสุขของหนึ่งอยากจะทำอะไรหนึ่งอยากจะเป็นอะไรหนึ่งทำได้เต็มที่เลยลูก แม่จะคอยสนับสนุนหนึ่งแล้วก็จะดูแลหนึ่งเองหนึ่งจำเอาไว้นะหนึ่งเป็นความภูมิใจของเกียรติตระกูลเมธีนะลูก เหลือลูกคนเดียวแล้วเนาะยิ้ม ยืนอมยิ้มอะไรคนเดียววะ มึงมีแฟนเหรอ ถามตร พ่อง ไม่มีอะไร ดีละอย่าเพิ่งไปรีบมีเลยไอ้แฟนอะไรพวกเนี้ยเพราะยังไงมึงก็ไม่มีเวลาไปเอาใจแฟนมึงหรอก มึงต้องคอยตามดูแลคนหนึ่ง นี่แหละ เข้าใจใช่ไหม แฟนผมอยู่นี่เลย เข้าใจครับพ่อ ตามอยู่ตลอดเวลานี่เลย แล้วเมื่อวานมึงเจอเขาที่ไหน ก็แถวโรงเรียนนะพ่อ พอดีมีร้านที่คนหนึ่งชอบไป ผมก็เลยตามไปเจอเขาที่นั่น ดีละอะไรที่เขาชอบเนี่ยก็รู้จักจำเอาไว้ เขาจะได้ชอบมึงบ้าง หนึ่งถ้าหนึ่งไม่สบายใจอ่ะหนึ่งยังไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้นะลูก เดี๋ยวแม่จะจัดการทุกอย่างเอง ใครทำอะไรลูกแม่ แม่ไม่ยอมแน่ อย่าดีกว่าค แม่ รับ บูอ่ะ ผมจัดการเองได้ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด และจะไม่หนีปัญหา ถ้าผมหนี คนที่มาทำร้ายเราก็จะได้ใจ เราต้องทำให้เขาเห็นว่า เขาทำอะไรเราไม่ได้ ลูกแม่เนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆ แค่นี้แม่ก็หมดห่วงแล้วหนึ่งจำไว้นะลูกหนึ่งไม่ต้องกลัวใครแล้ว คนอื่นต่างหากที่จะต้องกลัวหนึ่ง เฮ้ย เข้ามาในบ้านขนาดนี้เลยเหรอ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่ อุ้ยมันเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอวะ คุณแม่ครับลบ อุ้ย คุณจะได้คุณลงมาได้คนหนึ่งลงมาได้ปั๊มไปพี่แกหน้ารถเร็ว
อุ้ย ที่เป็นคนในคนถ้าคนอื่นที่ไปตามที่กูบอกแล้วกูตรงนี้จัดการเองไปสิวะกูไม่ตายผมไม่ได้อยู่กับแม่ไม่ทิ้งแม่เข้ามาขนาดนี้เลยนะเนี่ย ปาล์มมึงพากูกลับเดี๋ยวนี้ ไม่ได้นะครับคุณหนึ่งถ้ากลับไปตอนนี้เจไม่ปลอดภัยนะครับ แต่แม่กูโดนยิงนะ แล้วมึงไม่ห่วงพ่อมึงเลยเหรอ ผมเป็นห่วงครับแต่ผมเชื่อพ่อผมเอาตัวรอดได้แน่นอนอ่ะ แล้วมึงจะพากูไปไหน ผมกำลังพาคุณหนึ่งไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับคุณหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพ่อผมเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้ว บทจะมาก็มาเร็ว บทจะบุกก็บุกเลย ปาล์มมึงพากูกลับบ้านเถอะ กูขอร้อง คุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งต้องใจเย็นนะครับ ผมบอกคุณหนึ่งแล้วใช่ไหมครับว่าเรายังกลับไม่ได้ และที่พ่อบอกให้ผมพาคุณหนึ่งหนีมา เพราะว่าพ่อรู้สักวันหนึ่งเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้น และคุณธัญญาท่านก็เคยย้ำมาแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านอ่ะ ผมต้องดูแลคุณหนึ่งให้ดีที่สุด ทำไมทุกคนต้องตัดสินใจแทนกูด้วยวะ กูควรต้องอยู่ดูแลแม่ ไม่ใช่หนีออกมาคนเดียวแบบนี้ กูขอร้องเถอะ พากูกลับ คุณหนึ่งครับ ถ้าเรากลับไปตอนเนี้ย พวกนั้นต้องจ้องทำร้ายคุณหนึ่งแน่นอน เราหนีไปตั้งหลักกันก่อนนะครับ ตอนเนี้ย ผมคือคนที่คุณหนึ่งควรเชื่อใจและไว้ใจที่สุด คุณหนึ่งต้องฟังผมนะครับ ผมสัญญาผมจะไม่ทิ้งคุณหนึ่งแน่นอน คำขอโทษที่มีค่าต้องมาจากใจ ไม่ใช่พูดไปเพื่อแค่ให้ตัวเองรู้สึกดี แล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเรา มึงเป็นคนพูดเองนี่ว่าเขาทิ้งมึงไปตอนเด็ก สวัสดีครับ แล้วนี่คนไหนไอ้ปามาเนี่ยไม่เจอนานกูจำไม่ได้หรอก ผมเองครับ นี่พ่อมึงใช้มึงไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลลูกเจ้านายมันเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะ อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวหรอก ๆทำไมมึงถึงจูบกูวะ แค่ผมเห็นคุณหนึ่งสบายใจอ่ะ ก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ผมสำเร็จแล้ว ครับผม EP นี้ก็คำว่าแม่นะครับผมมาหมะนะครับผมก็คิดว่าจะพูดเรื่องแม่ยังไงนะครับผมแล้วแม่จะเข้ามาในพาร์ทไหนแม่เขาเข้ามาในพาร์ทของความรู้สึกของตัวของหนึ่งเดียวนะฮะว่าหนึ่งเดียวเนี่ยเมื่อเขาต้องไปทำอะไรบางอย่างไปเกิดเหตุบางอย่างขึ้นมาที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่เขาจะยอมรับสิ่งที่เป็นตัวของลูกได้หรือเปล่า ชอบที่ EP นี้เขาให้แม่เขาเปิดกว้างมากนะฮะความรู้สึกคือมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าตัวละคร2ตัวเนาะทั้งแม่และหนึ่งเดียวเนี่ย2คนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาอยู่กัน2คนแล้วอะเขาไม่เหลือใครแล้วอะถ้าเขายังไม่รักกันอีกเขายังตีกันอีกเขายังไม่ชอบกันอีกเนี่ยมันก็คงจะแบบโหแบบ
แซดยิ่งกว่านี้อีกอะเรื่องมันควรจะดราม่ามากกว่านี้อีกแต่มันไม่ใช่ไงคืออย่างน้อยเราอยู่กัน2 คนเราก็ต้องเห็นใจกันเราก็ต้องดูแลกันเราต้องเทคแคร์กันเนาะแล้วว่าแม่ก็เข้าใจสิ่งนี้ดีงั้นเราสำหรับเรานะในความเป็นแม่คือถ้าลูกจะเป็นอะไรอะมันคือปล่อยให้ลูกเป็นได้เลยอะโอเคขอให้ลูกอยู่กับแม่ก็พอขอให้ลูกยังเป็นลูกของแม่ก็ยังพอรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่แม่พยายามจะทำตัวหนึ่งเดียวนะฮะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือก็ชอบนะที่จะให้ลูกกับแม่ได้เปิดใจคุยกันได้บอกความรู้สึกกันก่อนที่แม่จะต้องเหมือนกับว่าอาจจะเข้าโคม่าเข้า ICU หรือถูกยิงนะฮะก็ถือว่าโอเคถือว่ามีช่วงให้ลูกกับแม่ได้ปรับใจปรับความเข้าใจแล้วก็ได้คุยกันก่อนนะฮะส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคเราชอบพาร์ทเราชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ที่รู้สึกว่าอย่างน้อยได้มีเวลาได้พูดได้คุยกันแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกได้เปิดใจกับแม่และแม่ได้เปิดใจกับลูกนะครับผมซึ่งก็โอเคมากทีนี้เรื่องของการที่ว่าทำไมความที่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยเขาสำหรับเรานะมันคือช่วงหัวเรือหัวต่อเนาะเขายังไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้นจากความรู้สึกของตัวเราเองนะรู้สึกชอบปาล์มรู้สึกชอบเบนรู้สึกดีกับเบนเปิดใจให้เบนเขารู้สึกคือเขาเข้าใจตัวเขามากขึ้นเข้าใจความเป็นตัวเองมากขึ้นมันค่อยๆเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองไปเนาะจนสุดท้ายพอมันเจอคนที่ใช่เจอคนที่รู้สึกมันก็ทำให้เข้าใจว่าตัวเองรู้สึกดีกับคนที่เป็นเพศแบบนี้คนที่เป็นผู้ชายนะรู้สึกดีกับผู้ชายนะหรือตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่าตัวเองเป็น LGBT หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าพอเขาได้เรียนรู้ตัวเองแล้วสเต็ปต่อไปของการเรียนรู้ตัวเองทุกๆคนเด็กทุกบ้านต้องเจอนะฮะก็คือการยอมรับกับสังคมหรือการเปิดตัวกับสังคมในที่นี้หมายถึงรวมถึงพ่อแม่ด้วยนะครับรวมถึงคนอื่นด้วยนะฮะมันก็คือเป็นแบ่งเป็นครอบครัวกับคนข้างนอกนะครับผมครอบครัวเนี่ยถ้าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้โตมากับมีครอบครัวที่แบบชัดเจนนะครับอาจจะโตมาด้วยการที่แบบว่าอยู่กับปู่กับย่าอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ตรงนี้มากอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องของข้างนอกมากกว่าแต่ในพูดในพาร์ทของบริบทที่ถ้ามีครอบครัวแล้วกันแล้วว่าทุกๆคนคงอยากจะเปิดเผยความจริงกับครอบครัวก่อนหรือบางคนอาจจะเปิดเผยความจริงกับข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาที่ครอบครัวสำหรับหนึ่งเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการจะเปิดเผยกับใครเลยนะฮะเขาต้องการจะเก็บความรู้สึกอันนี้ไว้เก็บความเป็นตัวตนของตรงนี้ของเขาไว้เพราะว่าเขารู้สึกว่าหากเขาเปิดออกไปแล้วอะมันจะมีคนที่คอยจะเหยียบย่ำเขาคอยจะซ้ำเติมเขาคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาแต่เขาก็ไม่ได้ปิดนะว่าไม่ได้เรื่องนี้มันไม่ดีเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เขารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง private ของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเขาจะพร้อมเปิดเมื่อเขาพร้อมแต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมแต่เพื่อนว่ามันก็มีคนมาแกล้งเนาะเอารูปที่เขาจูบกับเบนไปเผยแพร่ซึ่งไม่รู้คนนั้นคือใครนี่แอบคิดนะว่าเป็นช็อปเปอร์หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามุมกล้องตรงนั้นเนี่ยมันอยู่มุมกล้องเดียวกับแบบมันอาจจะเป็นคือไม่ถูกอ่ะคือจังหวะนั้นปาล์มก็เห็นเนาะแล้วปาล์มไม่เห็นหรอกว่าใครอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันต้องเป็นมุมไหนของตึกวะมันถึงจะแบบว่าแบบแอบถ่ายได้แต่ปาล์มไม่เห็นหรือมันติดกล้องไว้เนี่ยเราก็ไม่รู้ไงว่าตกลงมันเป็นช็อปเปอร์เองหรือเป็นเบนแต่เราคิดว่าคงไม่ใช่เบนหรอกเพราะเบนก็โดนหนักเหมือนกันคงแบบอาจจะเป็นช็อปเปอร์ก็ได้นะครับผมหรือเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นภูมิเหมือนเดิมก็ได้เนี่ยเราไม่รู้เรื่องยังไม่เฉลยว่าเป็นใครเลยเรื่องมันจะตัดข้ามไปเลยแล้วก็สคิปไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่า EP หน้าคงไม่ได้พูดถึงอีกนะฮะและแม่มาเป็นแบบนี้แล้วแม่คงจะไม่ไปเคลียร์เรื่องนี้ให้ลูกแน่นอนที่โรงเรียนนะฮะเราก็คงจะไม่รู้ว่าตกลงใครกันแน่ที่ทำแต่หากเราไม่รู้เรื่องโฟกัสที่อะไรเรื่องโฟกัสที่ว่าเมื่อความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นมาตัวละครได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปเบนได้ตัดสินใจจูบลงไปนะครับผมหนึ่งได้ตัดสินใจเปิดใจตัวเองให้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแล้วตัวละครมันพร้อมที่จะเผชิญกับความจริงหรือยังเผชิญกับโลกกว้างหรือยังเผชิญกับคนอื่นที่มองเราเข้ามาหรือยังเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเบนไม่พร้อมนะฮะอันนี้รู้สึกแบบโหแย่มากอ่ะคือการกระทำใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราไปแล้วอะครับผมแล้วมันอยู่ในที่ที่เหมือนกับว่าเป็นที่ข้างนอกด้วยอะสำหรับเรารู้สึกว่าการที่คุณไปแอบจูบกันข้างนอกโรงเรียนหรือแอบจูบกันในโรงเรียนมันจะเป็นที่ข้างนอกมันไม่ใช่ที่ส่วนตัวของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นการที่คุณไปจูบกันแบบเนี้ยมันอาจจะมีคนเห็นหรือคนไม่เห็นก็ได้แสดงว่าคุณพร้อมอยู่แล้วที่อาจจะมีคนแอบเห็นคุณก็ได้ถ้าคุณพร้อมที่ตั้งใจหรือว่าอาจจะมีคนแอบเห็นเราก็ได้แสดงว่าคุณต้องพร้อมมากๆว่าคนอื่นจะรู้เรื่องของคุณแต่นี่คุณทำตัวเหมือนกับว่าแบบพอคุณเดินผ่านโรงเรียนมาเสร็จแล้วมีคนอื่นมองคุณเมื่อเขารู้ว่าคุณไปจูบกันคุณไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะเบนอะซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบป๊อตอะนี่มันห่วยอะมันเป็นคนหนึ่งที่ห่วยอะครับผมมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่กล้ายอมรับกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็เก็บซ่อนไว้อย่างนี้สำหรับเรานะความรักของ LGBT อะบางครั้งนะถ้ามันไม่เปิดใจที่จะยอมรับความเป็นตัวเองตัวนี้ก่อนอะมันรักกันไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับว่าคุณยังไม่รักตัวเองเลยอะคุณยังไม่รักสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยอะแล้วคุณจะไปรักคนอื่นได้ยังไงถูกไหมมันคนละเรื่องกับการที่จะปิดหรือไม่ปิดนะ
ถ้าเขาจะปิดหมายความว่าเขาจะปิดกับครอบครัวเขาจะปิดกับคนข้างนอกแต่เขาต้องรู้ตัวสิว่าเขาชอบอะไรเขาต้องรู้ตัวสิว่าเขารู้สึกยังไงแต่เนี่ยเขารู้ตัวแต่เขาไม่กล้ายอมรับความเป็นตัวตนของเขาอันเนี้ยไม่ถูกแต่สมมติว่าเขารู้ตัวเขายอมรับความเป็นตัวตนของเขาถ้าใครรู้ว่าเขาเป็นเขาโอเคที่จะบอกว่าเขาเป็นหรือเขายอมรับว่าก็แกจะว่ามาทำไมในเมื่อฉันเป็นแกจะมาล้อฉันเรื่องอะไรในเมื่อฉันเป็นถ้าเขาเข้าใจตัวเองแบบนั้นน่ะนั่นคือการเขารักในตัวเองแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าการแบบนั้นเขาจะรักคนอื่นได้และรักคนอื่นได้ดีแต่หากเขายังไม่ยอมรับในตัวเองอ่ะใครจะไปคาดหวังกับเขาให้เขารักคนอื่นได้อ่ะเขายังไม่รักตัวเองเลยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหนึ่งเดียวแต่ไปหลงเชื่อคารมของเขาไปหลงเชื่อแล้วว่าเขาจะยอมเปิดใจให้สุดท้ายเราก็ได้เห็นท่าแท้ของเบนนะฮะว่าจริงๆแล้วเขาก็กลัวนะฮะเขากลัวความคาดหวังของคนอื่นเขากลัวเขาอยากจะเป็นที่คาดหวังของคนอื่นด้วยความที่อาจจะเขาสเตตัสคืออะไรประธานนักเรียนเนาะการเป็นประธานนักเรียนมันต้องแบบคูลไงมันต้องดูดีไงมันต้องเป็นคนอื่นไว้เนื้อเชื่อใจไงแต่นี้เขากำลังทำรู้สึกว่าเฮ้ยภาพตัวเองเสียไปเขาห่วงภาพเขามากกว่าความเป็นตัวเขาห่วงภาพมากกว่าความรู้สึกของคนที่เขาบอกรักด้วยเพราะฉะนั้นนะคนแบบนี้คือแบบจริงๆคือแบบปล่อยไปก็เถอะนะทิ้งเขาไปเถอะปล่อยไปเถอะแต่ถ้าเป็นเรารู้สึกว่าเจอคนแบบนี้ก็ต้องหนีหนึ่งเดียวทำถูกแล้วที่หนีออกมาแล้วก็ปล่อยเบนไว้นะครับผมแต่ทีนี้ชอปเปอร์จะเข้าไปปลอบใจเบนหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะแต่เบนคือคนที่แบบแย่กับการที่คุณแบบไม่ซื่อสัตย์กับความเป็นตัวคุณเองอย่างน้อยๆนะคุณอาจจะโกหกพ่อคุณได้แหละแต่ถ้าทางที่คุณทำต่อรีแอคคนอื่นอ่ะมันคือการที่คุณไม่ยอมรับในความเป็นตัวเองตัวนี้คือสิ่งที่มันแบบไม่โอเคแต่หนึ่งเดียวเนี่ยเขายอมรับความเป็นตัวเองแล้วแหละแต่เขาแค่ยังไม่เปิดเผยกับคนข้างนอกหรือกับคนในบ้านแต่เขารู้สึกว่าเขารู้สึกดีด้วยเขาเปิดใจให้คนนี้ด้วยแต่มันเจ็บเหลือเกินบางทีเราเปิดใจให้ใครนะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาแทงข้างหลังเราหรือเปล่าเขาจะแบบจัดการแบบเขาเอาเรื่องที่เราเปิดเผยไปล้อเราหรือเปล่าสิ่งที่เคยเจอกับนี่นะคือเคยเจอตอนที่เราเผลอไปชอบคนหนึ่งครั้งแรกซึ่งแบบเป็นผู้ชายแล้วพอเราไปชอบเขาขึ้นมาเสร็จแล้วสิ่งที่เราเจอคือเขาเอาเรื่องเราไปล้อเขาเอาเรื่องเราไปพูดแล้วก็พูดในทางที่ไม่ดีด้วยความรู้สึกคือแบบเฮ้ยมันคือการที่เหมือนโดนหลอกให้เปิดใจโดนหลอกให้พูดโดนหลอกให้รู้สึกอ่ะแล้วคุณเอาความรู้สึกของเราไปล้อเล่นอ่ะไปเป็นเรื่องสนุกอ่ะโหเรารู้สึกแบบมันก็เป็นปมด้อยของเราเหมือนกันนะมันกลายเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราควรจะเปิดใจให้ใครปะวะเราควรจะบอกรักใครหรือเปล่าเราควรจะมีความรู้สึกที่ดีต่อใครหรือเปล่าแล้วถ้าเราบอกรักออกไปแล้วเขาจะมาบูลลี่เราหรือเปล่าเขาจะเอาเรื่องเราไปล้อหรือเปล่าเขาจะขำเราหรือเปล่ามันทำให้เราไม่กล้ามีความรักมาแบบช่วงนึงเลยนะจนรู้สึกว่าเราต้องเจอคนที่เหมือนทลายกำแพงเราได้ถึงเราจะเปิดใจให้เขาอะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียเวลาชีวิตมากๆกับการที่เราโดนอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายมันแบบมันห้ามไม่ได้แล้วความรู้สึกของคนมันไปไวมากอะเรารู้สึกว่าหนึ่งเดียวก็คงเป็นเช่นกันคือบางครั้งอะความจริงทุกอย่างเรารู้อยู่กับใจนะแต่เราบอกความจริงออกไปไม่ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีคนอื่นเนี่ยที่เห็นเราอะแล้วก็มองเราในแง่ที่ไม่ถูกต้องแง่ที่ผิดอะบางทีมันก็บั่นทอนความรู้สึกของเราเหมือนกันนะบั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราสงสารหนึ่งเดียวมากที่แบบเฮ้ยกูโง่ว่ะที่กูตัดสินใจออกไปกูโง่ที่กูยอมรับเขาออกมาเนี่ยให้เขามาอยู่ในหัวใจโง่ที่จะยอมเปิดใจมันควรจะเป็นปมแล้วแหละแต่สุดท้ายปมเนี่ยมันถูกคลี่คลายได้อย่างรวดเร็วนะครับผมมันมีคนมาคลายปมก็คือปาล์มคือถ้านึกถึงว่าหนึ่งเดียวอยู่คนเดียวอะเรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่ตาตึงใจอยู่กับหนึ่งเดียวไว้แล้วหนึ่งเดียวจะแบบกลัวความรักอีกเลยแล้วก็ไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีกเลยแต่นี่ไม่ใช่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอมาแค่คนไม่ดีว่ะเพราะไม่มีคนหนึ่งที่พร้อมจะเปิดใจให้เขาไม่มีคนหนึ่งที่พร้อมจะเข้าหาเขานั่นคือปาล์มและพร้อมที่จะ replace ความทรงจำด้วยคือเอาความทรงจำใหม่เข้าไปแทนที่ของเก่าโดยการจูบนะครับซึ่งสำหรับเรานะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือแบบสุดแล้วอ่ะอยู่ได้ยูเหมือนแบบยูเพิ่งอกหักจากคนหนึ่งมาแต่ยูแบบว่ามาเจอช้างเผือกคนใหม่อ่ะความรู้สึกคือแบบเนี้ยมันจะทำให้เยียวยาได้เร็วเพราะแผลมันเพิ่งสดแล้วแผลสดเนี่ยเวลามันรักษาเร็วมันจะหายเร็วนะครับผมเพราะพอรักษาเร็วปุ๊บรักษาสภาพทางจิตใจเร็วมันก็หายเร็วเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันจะแบบที่มีต่อปาล์มมันจะดีขึ้นแล้วมันก็จะไปต่อเรื่อยๆ EP หน้าคงเป็น EP แห่งความรักแหละเพราะว่าแทบจะไม่แตะเรื่องอื่นเลยนะคะดูสุขุมไปเที่ยวทะเลมันคงจะปลีกวิเวกมากๆอ่ะแล้วคงจะแบบโฟกัสความรักของเขาทั้งคู่ก่อนที่จะขึ้นสู่ครึ่งหลังของเรื่องว่าตกลงใครเป็นคนจัดการครอบครัวเขาจะจัดการยังไงกับครอบครัวเขาต่อไปคงจะเป็นครึ่งหลังนะก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยที่ความรู้สึกของตัวระหว่างหนึ่งเดียวนะครับผมที่มีต่อตัวเบนทีนี้มาพูดถึงหนึ่งเดียวที่มีต่อของปาล์มบ้างรู้สึกของปาล์มกับหนึ่งเดียวมันชัดอยู่แล้วแหละหนึ่งเดียวเขารู้สึกดีกับปาล์มอยู่แล้วแต่เขายังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่จะพูดออกไปก่อนว่าเขาชอบปาล์มนะเขาอยากจะให้ปาล์ม take action ก่อนเผอิญปาล์มก็เหมือนกับแบบ
นิ่งๆไงไม่สนใจเขาไงทำเป็นนอยๆเขาอะไรเงี้ยทำเป็นหายไปแล้วจริงๆลึกๆคือปาล์มก็นอยหรือปาล์มก็งอนตัวหนึ่งเดียวด้วยคือเป็นการงอนกันและกันแหละสุดท้ายงอนกันและกันคือก็เลยต่างไปใช้ชีวิตของในโลกของตัวเองสุดท้ายหนึ่งเดียวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคฉันก็ซื้อของขวัญมาให้เขาแล้วกันอยากจะคืนดีกับเขาอยากจะคุยกับเขาต่อเขาก็ดันไม่รับอีกเขาก็ดันไม่ชอบอีกเพราะเขาหาว่าไปดูถูกเขาอะไรแบบนี้เขาเป็นลูกจ้างคนงานอยู่แล้วสุดท้ายก็คือมันดันโชคดีที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่มันมีอะไรกับเบนขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตัวของหนึ่งเดียวมันเคว้งพอหนึ่งเดียวมันเคว้งเนี่ยมันทำให้ปาล์มได้มีพื้นที่ในการที่จะเข้ามาปลอบใจเข้ามาแสดงความรู้สึกที่มีด้วยแล้วพอมันต่างคนต่างรู้สึกดีกันอยู่แล้วมันก็เลยคลิกกันง่ายมากๆมันก็เลยกลายเป็นว่าปาล์มก็ได้มีโอกาสในการที่จะสารภาพรักนะครับผ่านการจูบนะครับผมโดยการที่ฉันขอเอาความทรงจำใหม่เป็นทดแทนความทรงจำเก่าได้ไหมส่วนอีกคนนึงก็พร้อมอยู่แล้วแหละฉันรู้อยู่แล้วฉันชอบเขามันก็พร้อมที่จะเปิดเขาเข้ามาจูบเราอีพีหน้าก็เป็นแค่คำหยอกเล่นๆแหละสไตล์คนจะแบบคบกันไงต้องมีมุกจะถามกันว่าแบบว่าเอ๊ะตกลงวันนั้นจูบกันเราเป็นอะไรกันนะอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นปกตินะของความรักมันก็ต้องมีแบบว่าสเต็ปอัพความรักก็ต้องแบบว่าถามกันก่อนว่าเขาคิดยังไงกับเราแอบเช็คหน่อยอะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันใน EP หน้านะความรักของเขาทั้งคู่ทีนี้พูดถึงเรื่องของทีม EP นี้คือมานะครับก็คือคุณแม่นะฮะคุณแม่เนี่ยเขารักในลูกมากเขาสุขเขาลูกเป็นอะไรก็ได้ชอบการเปรียบเปรยกับผักมากคือมันไม่ต้องเล่าเยอะแต่ลูกเข้าใจว่าถ้าลูกบอกว่าชอบผักก็ได้ตัวนี้ไม่ผิดนั้นถ้าลูกบอกไม่ชอบผู้หญิงก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นยอมรับในความเป็นตัวลูกแล้ว 100% นั่นคือสิ่งที่แม่กำลังจะบอกนะครับผมซึ่งมันก็เป็นพลังสำคัญมากๆของตัวหนึ่งเดียวนะว่าแม่เขายอมรับในตัวเขาแล้วอย่างน้อยเขาแบบไม่ต้องทุกข์ใจแล้วไม่ต้องปิดบังเรื่องนี้แล้วแต่พอเขาจะเปิดกับความรักอีกครั้งหนึ่งคือดันมาเจออีบ้าพวกนี้นะครับผมก็คือพวกนักฆ่าเอาปืนมายิงนะฮะกลายเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวจนสายต้องหนีระหกระเหินออกไปนะครับอีพีหน้าไปทะเลด้วยนะฮะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเลยนะครับผมมีรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับมาเฟียหลายคนเหลือเกินไม่รู้เกี่ยวข้องกับใครบ้างนะฮะที่แน่ๆคนที่สั่งมาฆ่าก็น่าจะเป็นแบบนี่ยังเดาว่าเป็นแบบพี่นักศักดาธรนะก็คือพ่อชอปเปอร์ไม่รู้จะเป็นยังไงนะอาจจะเดาผิดก็ได้ต้องรอดูนะครับผมโอเคแล้วก็เรื่องของแม็กกี้นิดนึงแม็กกี้ก็แบบว่ารู้สึกเขาชอบปาล์มแหละแต่ปาล์มไม่เล่นด้วยแล้วไงเพราะตอนนี้ปาล์มก็โฟกัสกับหนึ่งเดียวเต็มที่นะครับ24ชั่วโมงก็ต้องรอดูต่อไปความสัมพันธ์ของเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงเรื่องนี้จริงๆ EP นี้เข้มข้นนะเพราะว่ามีการยิงกันด้วยมีดราม่าด้วยนะครับผมมีการพูดคุยกันด้วยนะครับผมหรือว่าเข้มข้นในหลายพาร์ทมากๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือชอบฉากดาดฟ้าเป็นดาดฟ้าที่สวยมากชอบคือฟีลลิ่งแบบดีเหมือนกับสารภาพรักเสร็จแล้วก็ซบไหล่เขาคือแบบฟีลดีชอบโอเคก็รอดูซิว่าหมาม้าเนี่ยจะรอดไหมในเมื่อชื่อตอนชื่อว่าหมาม้านะครับผมดูซิว่าหมาม้าจะเป็นยังไงถ้าหมาม้าเป็นอะไรขึ้นมานี่ซวยเลยนะครับผมแย่เลยไม่รู้จะยังไงต่อไปในธุรกิจต่างๆนานานะครับผมที่จัดการกันไว้ก็ต้องรอมาดูต่อและติดตามต่อแล้วกันครับในสัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย